แหลกโอ้ยว้ายโอ้แหลกโอ้ยถึงแล้วเลยฮ่าถึงแล้วไอ้เหี้ยกูกดจริงไม่ได้โอ้ยว้าไอ้ห่าโอเควะจะมาเปลี่ยนลำเลยเปลี่ยนลำสีมันจะมาเปลี่ยนลำไหมนะครับทำไมเปลี่ยนไม่ได้วะเฮ้ยมันแหลกไปวะไหน